ว้เนาะท่อของเราที่มันขึ้นไม่สวยเพราะเราน้ำมันขาดน้ำไหนดูเขาอะเขาก็สูบน้ำเลี้ยงของเขาตลอดเลยจะไปดูวิธีการขับรถไถขี่รถไถก่อนเลยจะมาย้ายคือตอนนี้มันได้2 เครื่องแล้วขี่ไปก่อนขี่ไปตรงไป เสร็จแล้วหรอ ซ่อมเสร็จแล้วที่ไหนก็อยู่รถเข็นนั่นไงแล้วเราก็ทำให้มันอยู่ถาวรเลยก็ได้อยู่บนรถเข็นอย่างเงี้ยเหรอไม่แล้วแต่ตั้งไว้ที่พื้นก็ได้ตั้งไปดูอย่างนี้เราก็ต้องเชื่อมเหล็กออกเหล็กเชื่อมเหล็กให้แบบเอาไปไม่ได้ยกไม่ได้เลยใช่โอ้สวยมีนกด้วยกาแฟชอบไหม